Two sandwiches with the chilies? Yeah. Okay. Can we try the octopus sandwich? Anything else? Yeah, that's it. But we ordered the other side. Got it? Okay. Back and forth we sway like pieces of a star. Chasing we're still together. When it ends, somebody sing with me. God made me whole. I'm gonna check the other stuff. If the darkness sees, Look skin yan. What do you want? Look skin ใหญ่ yan. เมื่อนั้นลูกกินยังก่อนเพราะว่า ไปซื้อตัวให้ลูกกินได้ ไปซื้อยังนะ ซื้อบ้านเอาแซนด์วิชไปซื้อตัวบ้านนี่ก็ได้ให้ลูกให้หลานกินไป อ๋อ I see you in the back เป็นกันไปเสือนงานน้อยๆอยู่ทำลูก ว้ายืนฟังเพลงนี้ม่วนดีอยู่ Cause things get so crazy, even like an accident. Something morning is falling that I am. I'm calling out to you. Hopefully someday it'll lead me back to you. Like maybe someday it'll lead me. ว้า Check it out, check it out. I got y'all. Thank you so much. เบิ่งไปนั่นคนหลายคนมากมาฝ่าบดมานี่นะมาเท่าไรก็ฝ่าบดสั่งอาหาร2อย่างเนาะสั่งชื่อว่าชีสเซ็กแล้วก็สั่งอาหารอาร์เจนตินาหนึ่งสิลองมึงอันนี้ก็เจ้าว่า Not me. เฮ็ดแซนด์วิชออคโตปัสเนาะปลาหมึก Lisa, ใหญ่ Judah. What you try? อ่ะสิอยากไปหาร้านก็ไม่เท่ากันด้วย เพราะว่ากีทาเอาอาหารอยู่ก็ได้แล้วก็จะมาทางเพจก็จะซื้ออาหารญี่ปุ่นหมดเลยแต่จะไปสอบบนนั่งมาที่แล้วนี่เพิ่นก็ซื้อน้ำมะพร้าวแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะก็ของอาหารไทยตัวนี้ก็ไปได้เบิ่งกันว่าอาหารญี่ปุ่นหลานหน่อยสกินยังเนาะได้เห็นละโอเคเห็นละ Oh, it's nothing. โอเคเซลยังไงหลาน กันพามาแล้วสองหางอื่นๆนี่ผมจะเอาอันนั้น Want some wine? ซื้อมาอย่าง Some wine? Want to get out? ไป Okay, get out. Okay. กระเป๋าออกมา มัน get out ซื้อไหม Yeah. กระเป๋า Yeah, I saw that too. ที่สั่งอาหารญี่ปุ่น2อย่างเนาะพอสิสั่ง4อย่างแล้วแต่ว่ามีอย่างนึงหมดว่าเซลก็เลยได้จะให้หลานน้อยครับ อังโกแคนาดี วันนี้ไปเอานะกระเป๋าแล้วก็นั่งกันท่าแล้วเอาเนี่ยมันไป เด็ดๆด้วย โอ้ยเบามาที่ไหนโอเคแปงเขาส่งให้ร้านด้วยนะTexas Pan เงินดูปีว้าว sorry พี่ต้องไล่เจ็ด มาเข้ามาแล้ว let's go มามาพี่ลงมาพี่ come with grandpa you gotta go over there
มาไปกันพาไปเนี่ยแมงโก้see mango come on we're gonna go get some steam bun look why no yet no we gotta go this way first look we go this way ก่อนเดี๋ยวโบไปทางพุทธกันตายวันนี้เป็นว่าเพิ่นได้บ่ละอาหารเราไปท่าเอาอยู่นั่นลูกเนาะเพิ่นได้บ่ละอาหารเป็นนั่งกินอยู่โต๊ะพิธาเดี๋ยวไปเป็นได้โต๊ะไป let's go เนาะได้ละโต๊ะน่ะเป็นโต๊ะอยู่ทางพี่เบิ่งน่ะแกวนมาอยู่ทางนี้ไป let's see oh where's uncle and grandma อยู่ใส่กันลูกเนาะอยู่พี่ละพาไปหิวข้าวแล้วบ่ฮะyou hungry yeah no want mom yeah you want mom grandma's over here where's grandma you say where's grandma oh all the way down there ไปเห็นละแต่พอเห็นละ see look at water look hey we got it we found it yay เฝ้าแกรนมาละเฝ้าแกรนมาแล้วเขาบอกแล้วนะอัน โอ้ ก็มีลูกบอล คนในลูกเรือระวังตกเลยโอ้บังนี่นี่จะได้ออกจะพุทแซนด์วิชฟิลล์ชีสว้าวโอเคบายโอเคบายยังได้แล้วก็โทรมาอย่างใดยังบอกโอเค see มึงก่อน ยังได้เอาลิสต์ไว้โอเคโอ้ this is a sumai คนใหญ่ได้อยู่กันยังsumai เนาะลูกเนาะ oh what's this one look oh that's the yeah oh wow look at that see มึงใช่ป่ะฮะsumai กะละเปาโอ้เนาะดูนะโอเคมาซีนมันกินน้ำกันคนเขาร้านหน่อยเนี่ยเนาะ this is oh be careful อันนี้ octopus เนาะอันนี้ปลาหมึกใหญ่โอเคอยู่ว้าวมีอย่างไรดิมีผักสลัดว้าว it looks big in the picture มาแล้วสิit's good look it's on the light side but it's still good it's not chewy at all it's pretty good actually wow that has sure so good Really good. I tried. Yeah. Good, huh? Wow. พอดีเลยซอสมันก็พอดีเลยแล้วก็แป้งมันก็นุ่มเลยหนึ่งอ่อนแล้วก็มีปลาหมึกของ inside ด้วยมีสควีดอยู่ข้างในเพื่อนแซ่บHey, San Diego. Oh wow, that's really good. Yeah? Wow. ส่วนมากที่เราบริกินยังไม่ได้ย่างรอบบนเนาะโอซิมาอาทิตย์แล้วเนี่ยเราแต่พอดีมีทางไป That's really good. นะ Yeah, I tried. นะบนเนาะหอมโซนมีซีนสเต็กมีพาเปอร์มีชีส
Oh. That's seasoned well. Wow. Actually, to this sap. This is sap on the one that I went in alcohol. It's really good. No, no. Bo hang. Oh. Wow. Really juicy. Wow.